วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะคลิปนี้เรามีเซตสมุดระบายสี My Little Pony Sunset Shimmer มาเล่นกันค่ะเขาก็มีอุปกรณ์มาให้เราครบเซตเลยนะคะมีทั้งเจ้าการ์ตูนโพนี่สำหรับระบายสีนะคะแล้วก็มีสีมาให้เรา1กล่องนี่จริงๆแล้วของเล่นชุดนี้นี่นะคะเราเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งในวิดีโอก่อนหน้านี้ตอนที่เราได้ของขวัญเป็นไข่เซอร์ไพรส์ Little Pony ใบใหญ่นะคะซึ่งในนั้นเนี่ยมีของขวัญหลายชิ้นเลยไม่ว่าจะเป็นที่คาดผมมีซีดี My Little Pony ด้วยแล้วก็มีของเล่นชิ้นเล็กๆเต็มไปหมดรวมไปถึงสมุดระบายสีอันนี้ด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นระบายสีกันนี่คือเจ้าม้าโพนี่ของเราค่ะจะมีชื่อว่า Sunset Shimmer หรือว่าพระอาทิตย์ตกเรืองแสงเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของเธอก็จะมีสีส้มเหมือนเวลาพระอาทิตย์ตกดินนะคะแล้วก็เธอเป็นเพื่อนกับเจ้าหญิงด้วยเดี๋ยวเราจะมาระบายสีกันค่ะถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยตอนนี้นะคะเราก็ระบายสีเจ้าม้าโพนี่ Sunset Shimmer เรียบร้อยแล้วค่ะเราหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบผลงานการระบายสีของเรานะคะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงหรือว่าอยากให้เราระบายสีเพิ่มเติมตรงไหนนะคะเราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเราคุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่มติดตามได้ฟรีเพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีของเล่นใหม่ๆแล้วเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณเยอะๆเลยนะคะขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กแล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ